มื้อนี้มาเตรียมโตนะคะ เตรียมโตรับกับพายุนะคะ ที่กำลังสีเข้ามานะคะ พายุลูกต่อไปที่สีเข้ามาเด้อค่ะ เป็นพายุโนรูได้ข่าวแววมาว่าตอนนี้ขึ้นฟังเวียดนามมาเรียบร้อยนะคะกระสิตรงเขามาภาคอีสานของไทยนะคะ อีสานเกือบทุกจังหวัดค่ะที่ได้รับผลกระทบนี้นะคะพายุโนรูนะคะขึ้นฟังเวียดนามมาเรียบร้อยค่ะหลายฝ่ายเขาก็ค่อนข้างที่สิเป็นห่วงเมืองว่าวแล้วคนก็ยังลุกค่ะย่านมันเกิดประวัติซ้ำรอยอีกนะคะเพราะว่าพื้นที่เฮ้านี่เมื่อปี62นะคะน้ำกระท่วมเพื่อนว่าข้างนี้นะคะผลกระทบมันจะรุนแรงหลายกว่าหันนะคะหลายกว่าตอนนั้นเพราะว่ามันเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นที่ขึ้นฟังเวียดนามมาแต่เฮากับบ่ฮู้ว่ากลัวสิมาหอดไทยเฮานะคะมันสิเจอแบบว่ามันสิทำเฮ็ดให้พายุอ่อนกำลังลงได้หรือบ่นะคะมาหอนเฮาอาจสิเป็นคือฟังข่าวเมื่อเช้าเนี่ยค่ะพอขึ้นฟังเวียดนามมาแล้วเขาบอกว่ามันลดอ่อนกำลังลงเป็นแค่ไต้ฝุ่นนะคะบางเทื่อก็สิเป็นแบบว่า depression ลดมาเป็นโซนร้อนหรือว่าสิเหลือแต่ยอมความกดอากาศจังสี่ก็อาจเป็นได้นะคะเฮาก็ต้องติดตามสถานการณ์เรื่อยไปเพิ่นว่าสีขาวฟังไทยมานี่เฮาก็ต้องเตรียมพร้อมนะคะคือเตรียมตัวสต็อกอาหารนะคะไว้ให้งัวของเฮาก็คือมือนี่มาเกี่ยวหญ้าซอยแม่นะคะเพราะว่าพอเป็นไข่กะตรวจเรียบร้อยนะคะตรวจโควิดเรียบร้อยบ่ได้มีผลบวกนะคะเป็นไข้หวัดปกตินะคะแต่ก็บ่ฮู้ว่าพยายามสังเกตอาการพออยู่ว่าถ้ามีอาการหนาวสั่นหรือหยังจังซี่ปวดเนื้อปวดตัวก็น่าจะพาไปตรวจโรคเลปโตสไปโรซิสนะคะเพราะว่าเพิ่นยางน้ำไห้น้ำหน้ากะค่อนข้างเป็นห่วงนะคะว่าสิเกิดโรคฉี่หนูนะคะมันก็เป็นไข้หวัดติดเชื้ออย่างหนึ่งนะคะกะค่อนข้างที่สิเป็นห่วงกะถามอาการของเล่าแล้วมันก็แค่ไม่มีอาการปวดเนื้อปวดตัวหรือว่าแบบว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นไข้แล้วเพิ่นกันหนาวนะแล้วก็มีอาการไอก็เลยสังเกตอาการเมืองนาจะบ่แมนนะคะบ่มีอาการปวดเนื้อปวดตัวเพิ่นว่าก็นาจะบ่แมนไข้หวัดฉี่หนูนะคะก็ ช่วงนี้เฮือนเฮามีแต่คนป่วยนะคะล้านหน่อยก็เป็น3 โรคติดต่อกันภายใน1 เดือนนะคะเบื้องต้นก็เป็นร่องโควิดมาก่อนนะคะมีพื้นขึ้นตามตัวระบาดนี้เป็นไข้เสร็จแล้วก็มาเป็นมือเท่าปากนะคะไข้ออกตุ่มน้ำมือน้ำตีนแต่ว่าดีแน่บ่ได้เข้าบ่ได้ขึ้นเทิงปากนะคะถ้าขึ้นปากกินนมบ่ได้แห้งสีดลำบากหลายพอเลิกกินยามือเท่าปากก็เป็นไข้ออกตุ่มเป็นพื้นแดงๆอีกค่ะก็กินยาไปหาหมอโรงพยาบาลมาแล้วนะคะหมอว่าอาการบ่หนักให้กลับบ้านกินยาแล้วก็รักษาตัวพยายามเห็นให้พื้นมันลดลงนะคะกะมื้อนี้กับพื้นลดแล้วค่ะมีอาการวัดนิดน้อยไอคอแคกๆนะคะเหลือพ่อใหญ่ก็ออกมาจากโรงพยาบาลเรียบร้อยนะคะหลังจากที่ไปนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลอะไรประมาณสัก4 คืนล่ะค่ะ4-5 คืนเนาะไปนอนคืนแรกบ้านนี้เพิ่นดีขึ้นนะคะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยากขอกลับบ้านว่าสั่นหมอก็เลยให้กลับนะคะบ้านนี้กลับบ้านมาประมาณเที่ยงค่ะตี 3ไปกลับไปโรงพยาบาลอีกเทื่อนึงก็เลยได้นอนต่ออีก3 คืน4 คืนยายตุ้ยมาทำอะไรถ้าพอยายพินมาหาหมอตัดหญ้าว่าท่านในเขาหอมแม่ตัดหญ้าอยู่บ่บ่ได้เลยเขาก็นอนพอเขามีหนาละบ่เปียกก็ล่างนุ่งเสียแล้วว่านั้นเขาตัดอยู่ป่ะตัดแล้วเขาตัดแล้วคนยังจบพอเขาจะมีซื้อเกี่ยวลงไปหอดนึงเลยเพราะว่าอยากหยาเก่าในยังอยู่ยังเต็มรถอยู่ตื่นเต้นมากกะนี่แหละค่ะเหตุผลหนึ่งที่อยากกลับมาบ้านนะคะก็คือสิได้ดูแลผู้เฒ่าดูแลพ่อแม่เนาะในช่วงนี้เฮายังบ่ทันได้มีภาระอีหยังกะอยู่กรุงเทพนอกจากการหาเงินเฮาก็บ่ได้มีความจำเป็นอีหยังก็ต้องอยู่นะคะเฮาก็เลยกลับมาอยู่บ้านรายได้เฮาอาจสิลดลงแต่ว่าเฮาได้ใกล้ชิดคนในครอบครัวคนที่มีส่วนในการเติบโตของเฮามากนะคะ
เมื่อเพิ่นแบบว่าแก่เฒ่าชราลงมาแล้วดูแลรักษาเจ้าของแบบว่าบ่ได้แล้วเมื่อถึงข้าวที่เฮาสิต้องมาดูแลรักษาเพิ่นนะคะแบบดูแลเอาใจใส่หาให้อยู่ให้กินนะคะกะถึงข้าวเวลาเฮาสิต้องลบมากะลบมาแล้วนะคะ ดีกว่าแบบไปอยู่จังสันแบบอยู่เงินมันถามว่ามันสำคัญบ่มันก็สำคัญแหละแต่ว่ามันก็บ่ได้สำคัญที่สุดนะคะอยู่บ้านเฮาก็หาได้อยู่แค่หาบ่ได้หลายซ้ำอยู่พุ่นนะคะกะอันนี้เฮาก็ต้องยอมรับเฮาก็ต้องแลกนะคะว่าเฮาสิแลกอีหยังทั้งอีกอย่างกะเฮาก็บ่มีไผเนาะบ่ได้มีครอบครัวบ่ได้มีภาระอย่างอื่นที่ต้องอยู่หันนอกจากแค่คำว่าหาเงินนะเฮามาอยู่บ้านเฮาหาทางอื่นก็ได้นะคะก็มีหลายทางที่สิให้เฮาหามันโลกสมัยนี้นะคะมันบ่ได้คือจังโลกสมัยแต่ก่อนว่าสิต้องไปขายแรงงานอย่างเดียวซุมื้อนี้เฮ็ดงานออนไลน์หาเงินออนไลน์ก็ได้นะคะมันก็แล้วแต่เนาะว่าผู้ใดสนใจทางใดก็ศึกษาไปทางนั้นนะคะค้นหาศึกษาข้อมูลนะคะเพื่อที่สิรองรับแล้วก็เฮ็ดอีหยังที่มันเหมาะสมกับเฮานะคะกับความเป็นอยู่กับวิถีชีวิตของเฮาต้องการชีวิตในแนวใดนะคะเฮาก็มุ่งไปในสิ่งแนวนั้นอันนี้มันก็เว้าบ่ได้เนาะค่ะมันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแต่มื้อนี้นะคะเฮากลับมาคือแบบว่าตอนที่อยู่กรุงเทพอะค่ะเวลากลับมาบ้านอะคนที่เฮาฮักนะคะคนที่มีส่วนในการเจริญในการเติบโตของเฮามานี่คนที่เฮาฮักนี่คอยหายไปทีละคนนะคะก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อชีวิตมันก็บ่มีอีหยังหลายเนาะก็ขอกลับมาใส่ชีวิตในแบบว่าในบั้นปลายของพ่อของแม่มาอยู่น้ำกันจังซี่สิดีกว่านะคะมาอยู่กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้ดูแลเป็นเบียกเป็นอันนี้ให้เพิ่นซ้ำนี่กับถึงว่าบ่ได้ดูแลหลายกะมีส่วนในการดูแลเมืองแย่งเพิ่นนะคะกะถือว่าซ้ำนี่ก็โอเคแล้วนะคะที่ตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านบ่แม่นแค่ว่าผู้เฒ่านี่เฒ่าแบบว่าอันนี้แล้วนะคะอยู่ในช่วงบั้นปลายแล้วมันก็เฮ็ดให้เฮากลับไปมองเจ้าของนำว่าเฮากลับมาล่ะกะเฮากลับมาตอนที่ยังมีคนที่ฮักเฮารออยู่มันก็ดีกว่าตอนที่มื้อเฮากลับมาแล้วมันบ่มีผู้ใดท่าเฮาอยู่บ้านจังซี่นะค่ะหรือว่าบางคนอาจสิกลับมาอาจสิได้กลับมาแต่กระดูกก็ได้อันนี้ก็บ่ฮู้นะคะถึงว่ายังหน่อยยังหนุ่มอยู่ชีวิตมันก็บ่แน่นอนนะคะกะพยายามว่าอีหยังที่มีความสุขพอชีวิตอย่างใกล้สิเข้าเลข4แล้วนะคะตอนนี้ก็ใกล้สิเข้าเลข4แล้วนะคะ38 ปีแล้วก็ถือว่าใส่ชีวิตมาในระยะหนึ่งแล้วนะคะเป็นช่วงวัยกลางคนแล้วก็มันก็ผ่านความคิดการตกตะกอนอีหยังหลายๆอย่างเนาะบางคนก็อาจสิอยู่ในวัยแบบว่าที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะหลายคนก็ต้องการพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ว่าเฮาพ่อแล้วนะคะเฮาแค่นี้ก็ความค่ำพ่อของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะอย่างเฮามีใส่ใจบ่ได้คัดสนแค่นี้เฮากับพ่อแล้วนะคะบ่ต้องมีบ้านหลังใหญ่รถคันโกเฮากับบ่ได้ต้องการนะคะก็แม่นแล้วบางคนก็ว่าแม่นแล้วพ่อแม่เจ้าสร้างไว้ให้หมดซุอย่างแล้วก็แม่นอยู่มันมีแล้วเฮาก็บ่รู้ว่าเฮาสิซื้อไปเพื่ออีหยังนะคะคือจังเอาเมืองพ่อกับแม่สิเฮ็ดเฮือนไว้อยู่บ้านหลังบักใหญ่สุดท้ายก็มาใส่ชีวิตอยู่หน้าก็นี่ล่ะก็คิดไว้นะคะว่าสิเจียดเงินบ่แม่นสิเจียดเงินก็คือว่าสิมาเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นแบบว่าเป็นกิจจาลักษณะเนาะเพราะว่าเถียงหน้าที่อยู่ซุมื้อนี้มันเป็นเถียงที่กับพ่อกับแม่นั่นล่ะค่ะออกเงินให้หน้าเฮ็ดไว้เนาะซื้อสังกะสีซื้ออิฐซื้ออีหยังมันก็ถือว่าเป็นเฮือนในระดับหนึ่งนะเป็นเฮือนอยู่ในทุ่งนาระดับหนึ่งแต่บ้านนี้พ่อแม่กับบ่ยอมเข้าไปใส่ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านนะคะเฮาก็เลยสิเฮ็ดคือว่าสิเฮ็ดเฮือนหลังน้อยๆนะคะเป็นพ่ออยู่จังซี่นะเฮ็ดไว้ให้เราอยู่เฮือนหลังเก่าก็สิเอาไว้ถ้าเก็บของเก็บสิ่งอีหยังจังซี่นะคะก็คิดไว้ว่าเดี๋ยวเมืองก่อนบ้านแรงนี่สิพ่อถมที
หารถมาถมทีมาเฮ็ดอีหยังนี่ก็สิคูนมองนี้ล่ะค่ะมองอุ้มไม้ใหญ่ๆนี่มองนี้มองที่เฮาแขนเป๋นอนอยู่ซุมือนี่นะคะ เป็นกระท่อมทำใจอยู่มองนี้นะคะก็สิเฮ็ดอยู่มองนี้ล่ะค่ะปีนี้เขาก็งามทาโนรูบอสางคว่ำเสียหายหายกนาสิได้ข่าวร้ายอยู่นะคะปีนี้ก็คงสิบ่เป็นราคาปันใดแต่ถ้าผู้ใดสนใจนะคะสนใจเขาปลอดสารก็สามารถที่สิทักมาได้เนาะผู้ใดอยากสนับสนุนเศร้าหน้าโดยตรงคือเฮ้าบ่อยากเอาเข่าของเฮ้านี่ไปขายให้กับโรงสีนะคะส่วนมากบ้านเฮ้านี่สิไปขายโรงสีเอาไปขายซะก่อนราคาใดมันก็ได้บ่ค่อยหลายดอกค่ะถ้าผู้ใดสนใจเข่าปลอดสารเด้อค่ะอยู่นี่พ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดเข่าเฮ็ดหน้าปลอดสารนะคะเฮ้าบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าบ่ใส่ยาฆ่าแมลงแต่ว่าปุ๋ยถามว่าเฮาใส่บ่ใส่อยู่นะคะแต่ว่าพอเพิ่นก็ใส่แค่ปุ๋ยหมากนะคะวานแต่ปุ๋ยหมากนอกนั้นก็เป็นปุ๋ยขี้งัวนะคะปุ๋ยคอกขี้งัวของเฮาแล้วก็เฮาก็เอาแหนแดงเมื่อวานในหน้าเขานะคะก็เลี้ยงปลาในหน้าเขาเขาเฮาก็เป็นเขาปลอดสารนะคะถ้าผู้ใดสนใจนะคะก็สามารถที่สิทักมาสั่งได้นะคะเดี๋ยวเฮาสิสีแล้วก็ส่งให้นะคะหรือผู้ใดสิมารับเอาอยู่บ้านเลยก็ได้นะคะราคาเฮาก็สิบ่ขายเกินตลาดหลายปานใดดอกค่ะถ้าผู้ใดสนใจก็ลองติดต่อมาเมืองเขาซุมื้อนี้จักเพิ่นขายกิโลละจักบาทเนาะ เฮาก็บ่ได้ซื้อข้าวสารกินไผลองคอมเมนต์มาได้แน่ก็ได้เด้อจ้าผู้ใดซื้อข้าวปลอดสารกินลองคอมเมนต์มาเมืองว่าขายกิโลเท่าใดเฮาบ่ได้ขายเอากำไรดอกค่ะเฮาก็สิขายเอาแค่ทุนนะผู้ใดสนใจสนับสนุนเกษตรกรก็สามารถเมนมาได้เด้อค่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิไปเกี่ยวหญ้าซอยเมียก่อนนะคะเริ่มแบบว่ามื้อนี้สิเห็นมีแดดแน่นะคะก่อนหน้านี้เป็นอาทิตย์แล้วนะคะอยู่อุบลบ่ได้พ่อแดดเลยตอนนี้เพิ่นกะทางการกับคอนคางที่สิเป็นห่วงนะคะกลุ่มแบบว่าลาบลุ่มแม่น้ำมูลแม่น้ำซี่นะคะคอนคางที่สินาเป็นห่วงเห็นข่าวนะคะเขาไปในเมืองกะมีชาวบ้านนะคะของลุ่มน้ำนี่แบบว่าอพยพขึ้นมากลางเต็นท์อยู่อันตามบนทางนะคะแล้วก็สวนสาธารณะนี่ก็เห็นมีคนมากางเต็นท์นอนนะคะอพยพนี้น้ำท่วมมากแต่ว่าของเฮานี่ก็คือยังบ่ทันได้โดนผลกระทบอีหยังนะคะเพราะว่าเฮาอยู่ไกลจากลุ่มน้ำเติบเฮาอยู่ไกลแค่แบบว่าสาขาของเขานะคะเพราะว่าวขึ้นมาแล้วก็คิดฮอดดอนน้ำปีน้ำท่วมปี62นะว่าวมาละขนข่อยกระลูกแถวนี่ค่ะหอดเทิงเถียงของเฮานี่เทิงเถียงของเฮาน้ำก็ท่วมเพียงแอวนี่เด้ค่ะเทิงเถียงที่เฮาอยู่เสมอนี่ขนาดเป็นพื้นที่ที่แบบว่าสูงสุดนะคะสูงสุดของพื้นที่เฮาน้ำบ่เคยท่วมแต่ปี62ก็ท่วมนะคะพืชผลทางการเกษตรเสียหายหมดค่ะต้นไม้ที่ยังอยู่นะคะก็มีคือแบบว่าพ่อกับแม่มาเฮ็ดหน้าปีแรกเลยพอดีแม่นบ่มันก็ท่วมกะแล้วต้นไม้นะคะเอาตอนปีนั้นได้ต้นย่างนะคะต้นย่างน่าจากอบต.มานะคะเพิ่นแจกมาประมาณ50 กว่าต้นเอามาปลูกได้2 อาทิตย์น้ำมาท่วมตายเมิดค่ะแล้วก็ปลูกไม้ไปเรื่อยๆนะคะต้นไม้ที่อยู่ทั้งหลังต้นกล้วยต้นอีหยังกะเพิ่งปลูกนะคะเพิ่งปลูกประมาณปี63ก็ได้กินหลายรุ่นแล้วล่ะค่ะกล้วยแต่ว่าก็เฮาก็บ่เอาไว้หลายนะคะพยายามที่สิเอานอเขาออกไปลงปลูกนะคะขยายพื้นที่ออกไปเรื่อยๆมันเป็นแปลงแรกที่ขยายพันธุ์กล้วยนะคะก็คือแปลงนี้มันก็อาจสิได้มาจากหลายๆหม่องนะคะจังสั่นละมื้อแรกนี่ละเพิ่นนัดว่ามื้อแรกนี่ละว่าพายุสิฮอดเดี๋ยวก็ต้องไปทำการสต็อกอาหารไว้ให้งัวก่อนนะคะถ้าพายุเข้ามานี่เดี๋ยวกับฝนตกบ่ได้เกี่ยวหญ้าให้งัวอีกจ้า